ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องฟุดเฮียวาไรตี้วันนี้นำเสนอต้มเครื่องในหมูซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะส่วนประกอบก็ประกอบด้วยเครื่องในหมูใบโหระพาพริกป่นต้นหอมใบมะกรูดข่าตะไคร้เครื่องเทศหั่นเป็นชิ้นพอดีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี้ก็ฉีกเป็นเส้นๆค่ะทุบหั่นเป็นท่อนสั้นๆแล้วก็ทุบนำน้ำใส่กระทะพอดีเสร็จแล้วน้ำเดือดใส่มะขามเปียกลงไปใส่เครื่องเทศข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนำใบโหระพามาเด็ดเอาแต่ใบเตรียมไว้นำต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนสั้นๆให้พอดีเตรียมไว้น้ำเดือดใส่เกลือลงไป 1-2 ช้อนชาผงชูรส2 ช้อนชาใส่เครื่องในที่เตรียมไว้ลงไปแล้วก็กดให้จมน้ำปิดฝารอประมาณ 5-10 นาทีเครื่องในสุกแล้วก็ชิมรสคนดูว่าเครื่องในสุกทั่วแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปคนให้ทั่วใส่ต้นหอมและใบโหระพาใบผักชีลงไปเมื่อต้นหอมผักชีโหระพาเผาก็เป็นอันเสร็จไปตักมารับประทานได้